สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดวันนี้มีเรื่องราวข่าวบันเทิงมาให้ชมกันค่ะรวยจริงไม่พูดเยอะ2เบนซ์คันใหม่ชมพู่อารยาราคาเหยียบ8 ล้านนอกจากความปังจะทำให้ชมพู่อารยาขึ้นแท่นเป็นซุปตาอันดับต้นแล้วความรวยก็ยังไม่เป็นสองรองใครอีกด้วยหลังจากคลอดลูกชายฝาแฝดน้องพายุและน้องสายฟ้าก็มีคิวเดินสายไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศแบบถี่ยิบแถมเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองอีกเรียกได้ว่ายิ่งมีลูกยิ่งรวยล่าสุดสาวชมโพสต์ภาพอวดรถเบนซ์คันใหม่มูลค่ากว่า8 ล้านบาทที่ถอยมาสดๆร้อนๆเข้าคอลเลกชันของสะสมของสาวชมเพราะก่อนหน้านี้เธอก็ชอบรถยี่ห้อนี้เป็นทุนเดิมและมีแล้วหลายคันสวยและรวยขนาดนี้จะมีกี่คันก็ได้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทัสโตออนไลน์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ